สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับไปอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสม Altera Ultra Former Thermage Potenza Sculpture Radius The list goes on ทุกวันนี้มีตัวเลือกในการยกกระชับหน้าเยอะมากอินฟลูหมอคลินิกแต่ละที่ก็อวยคนละอย่างกันหมดเลยเหมือนหมอดูคนละศาสตร์นะครับและเพื่อซ้ำเติมความน่าสับสนเนี่ยยังมีกลโกงที่คลินิกต่างๆชอบทำกันไม่ว่าจะเป็นการกักข้อมูลการขายของแรงทั้งที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนไข้จริงๆการโกงราคาไปจนถึงการใช้เครื่องปลอมซึ่งถ้าเลือกผิดเนี่ยมีผลต่อสุขภาพผิวในระยะยาวมากกว่าการเลือกสกินแคร์ผิดซะอีกเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับสงสารกันหน่อยได้ไหมหน้ามันรับอีกไม่ไหวช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอิงกับทีมงานก็ได้เจาะลึกหัวข้อนี้นะครับอ่านงานวิจัยทำสำรวจคลินิกทั่วประเทศเปิดโพลสอบถามความคิดเห็นเพื่อนๆด้วยแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเพื่อมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆเช่นเคยเลยว่าอาวุธยกกระชับหน้ามีกี่แบบแต่ละแบบเหมาะกับใครกันแน่และวันนี้ได้เตรียมกลโกงมากมายนะครับพร้อมมาเปิดโปงให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันให้ทุกคนมีชุดข้อมูลที่ครบจบและถูกต้องนะครับไปปรับใช้กันเองได้เลยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าในศึกยกกระชับหน้าเนี่ยเรามีอาวุธให้เลือกหลายอันมากแต่ละตัวจะลงสู่ชั้นผิวหนังที่แตกต่างกันทำให้มันเหมาะกับคนที่มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปด้วยในพาร์ท1ของวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเองจะอธิบายความแตกต่างของแต่ละเครื่องให้นะครับพร้อมกับชี้เป้ากลโกงต่างๆที่พบบ่อยที่สุดนะครับที่มีแค่คนในวงการเท่านั้นที่จะรู้กันแต่ว่าการรู้จักเครื่องพวกนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือจิ้มหัตถการหรือว่าเครื่องที่อยากทำและสั่งให้คุณหมอทำตามสิ่งที่ถูกต้องก็คือหาคุณหมอที่จะวินิจฉัยปัญหาของเราให้ได้แบบแท้จริงแล้วก็ไม่ขายแรงจ่ายเฉพาะหัตถการที่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในพาร์ท2ของวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวอิงจะพาเพื่อนๆทุกคนไปคลินิกจริงนะครับไปสาธิตกระบวนการวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าควรจะเป็นยังไงนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้เวลาเข้าพบหมอเองได้เลยมาดูอาวุธแรกของเรากันนะครับนั่นก็คือ HIFU ย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound เป็นการยิงคลื่นเสียง Ultrasound ความร้อนประมาณ 60-70 องศาลงไปในชั้น SMAS นะครับเป็นชั้นเดียวกับที่ใช้ผ่าตัดการดึงหน้าเลย SMAS หรือว่า Superficial Muscular Aponeurotic System เนี่ยมันเป็นชั้นบางๆนะครับที่คอยยกหน้าของพวกเราอยู่ตอนเราแก่ลงเนี่ย SMAS มันก็จะเริ่มขี้เกียจนะครับแล้วก็มีความหย่อนคล้อยดึงหน้าของเราลงไปด้วยนะครับแต่การยิงคลื่น Ultrasound ตรงนี้ลงไปเนี่ยจะทำให้มันกลับมากระชับเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันมีเครื่อง HIFU อยู่เยอะมากในตลาดแต่เครื่องเดียวเท่านั้นที่ผ่านอย.อเมริกาก็คือ Altera ในไทยก็มักจะเจอเครื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่น Ultra Former นะครับซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยจะไม่มีจอแต่ Altera จะมีจอนะครับสามารถโชว์ให้เราเห็นได้เลยว่าเรายิงลงไปในชั้น SMAS จริงๆไหมในทุกๆช็อตเลยเหมือนกับกระจกวิเศษนะครับจงบอกข้าเถิด SMAS อยู่ส่วนไหนของปัตภีซึ่งสำคัญมากๆเลยเพราะทุกครั้งที่เรายิงไม่โดนเนี่ยแปลว่าเราเสียเงินเปล่าอย่างอิงเองเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบว่ามีผิวบางมากตอนทำ Altera ครั้งแรกแล้วส่องกล้องลงไปเนี่ยพบเลยว่าผิวตัวเองอ่ะต้องยิงตื้นกว่าคนปกติเยอะมากซึ่งถ้าใช้เครื่องที่ไม่มีจอทำตอนนั้นเนี่ยก็จะยิงผิดชั้นหมดเลยนะครับคำถามต่อไป Altera เหมาะกับใครเอาตรงๆเลยเนี่ยไม่มีหัตถการไหนเหมาะกับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ Altera เองก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนต้องบอกว่าในบรรดาเทคโนโลยีเครื่องทั้งหมดในอุตสาหกรรมณปัจจุบันนะครับมีแค่เครื่องนี้เท่านั้นที่จะสามารถลงไปชั้น SMAS ได้จริงๆเครื่องอื่นๆเนี่ยเขาจะลงไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้น Altera ก็ยังคงเป็นเครื่องที่ยืนหนึ่งในการยกกรอบหน้าหรือว่ากระชับกรอบหน้าหรือว่า lifting นะครับกลโกงที่พบบ่อยและความลับวงการมีอะไรบ้างทุกคนหยิบปากกามาเดี๋ยวนี้อย่างแรกนะครับรู้หรือไม่ว่าบริษัท Altera เนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าคลินิกขายได้ราคาต่ำที่สุดไลน์หรือว่าช็อตละ100 บาทเท่านั้นอาจจะบวกลบได้นิดๆหน่อยๆซึ่งตามมาตรฐานสากลเนี่ยคนหนึ่งสามารถยิงได้ทั้งหมด300ถึง 1,200 ไลน์ก็เท่ากับประมาณ 30,000 ถึง 120,000 บาทถ้าคุณเจอราคาที่ถูกกว่านั้นเนี่ยแปลว่าอาจจะไม่ใช่เครื่อง Altera นะครับเพราะมั่นใจได้ว่าบริษัท Altera เขาไม่ได้ขายหัวให้คลินิกนั้นแน่นอนซึ่งนำไปสู่ข้อที่2นะครับในตลาดเนี่ยมีเครื่อง Altera ปลอมอยู่เยอะมีหมอหลายคนในวงการคอนเฟิร์มนะครับว่ามีเครื่องที่เป็น
เป็นจอปลอมเปิดแอนิเมชันวนไปเรื่อยๆนึกว่ากำลังปั๊มยอดวิวให้วิดีโอ YouTube ใครสักคนอยู่นะครับครั้งหน้าขอคุณหมอเปิดวิดีโอพลิกหลังกล่องก็ได้นะครับอันนี้ไม่ติดเลยต่อไปการยิงไม่จำกัดช็อตไม่จำกัดลายเนี่ยไม่มีอยู่จริงเพราะอย่างที่บอกเลยต้นทุนเขาสูงมากนะครับต้องมีการตกลงกันกับลูกค้าก่อนทุกครั้งว่าจะยิงกี่ลายและเราเองเนี่ยก็สามารถเช็คได้เลยว่าหมอยิงถึงกี่ลายแล้วโดยการดูจากตัวเลขบนหน้าจอได้เลยนะครับแต่ถึงจะเห็นตัวเลขเนี่ยก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะทุกคนความลับที่สุดของวงการที่จะไม่มีหมอคนไหนกล้าบอกคุณก็คือหมอบางคนอาจจะรีบยิงให้มันจบไปให้เครื่องเนี่ยมันขึ้นมาว่าครบ800ลายแล้วโดยอาจจะไม่ได้ใส่ใจจริงๆนะครับว่าทุกช็อตมันลงไปชั้นสแมชจริงๆใช่ไหมเพราะว่าอะไรอัลเทราเนี่ยเป็นหัตถการที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับว่าใช้เวลาในการทำนานเคสละประมาณ2ชั่วโมงหมอทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้แรงแล้วก็สมาธิเยอะและเมื่อยสุดๆนะครับทำเสร็จแล้วต้องจัดคอบ่าไหล่เซตใหญ่หรือหมอบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยก็โหลดเคสหลายๆเคสใน1วันทำให้เหนื่อยล้าแล้วก็ประสิทธิภาพในการยิงเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นอิงแนะนำว่าให้ทำกับหมอที่ไว้ใจได้และพยายามบุ๊กไว้ช่วงตอนเช้านะครับตอนที่หมอยังมีแรงทำอันนี้คือความลับวงการเลยนะครับมาดูเครื่องยอดฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Thermage ตัวนี้เนี่ยเขาใช้พลังงานที่เรียกว่า Monopolar RF นะครับเป็นคลื่นวิทยุอุณหภูมิ 40-50 องศาส่งตรงลงตั้งแต่ด้านบนลงไปทั่วชั้นผิวหนังและลงไปถึงชั้นไขมันเลยนะครับจะต่างจาก Altera ตรงที่พลังงานเนี่ยมันจะไม่ได้ลงไปที่จุดเดียวแต่อันเนี้ยลงไปตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับเป็นเหมือนกับคลื่นสึนามิบริเวณกว้างมากๆแต่แค่ลงลึกไม่เท่าใดๆก็คือผลที่จะได้รับเนี่ยก็คือการยกผิวหนังชั้นบนกดกระชับชั้นบนเป็นหลักนั่นเองถามว่า Thermage เหมาะกับใครเอาแบบตรงๆเลยนะครับคนที่มีอายุน้อยเนี่ยบางทีจะเหมาะกับ Altera มากกว่าเพราะผิวหนังชั้นบนมันยังไม่ได้หย่อนคล้อยมากนะครับแต่กลับกันคนที่มีอายุที่มีผิวหนังชั้นบนเริ่มหย่อนคล้อยแล้วก็เหี่ยวย่นเนี่ยจะเห็นผลดีจาก Thermage เป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้เนี่ยคนที่มีผิวหนาๆคนที่แบบแก้มเยอะๆอวบๆหน้าหยิกสุดๆนะครับคนกลุ่มนี้เราเรียกว่า heavy face นะครับเขาก็จะเหมาะกับการทำ Thermage เหมือนกันกลโกงที่พบบ่อยกับความลับวงการมีอะไรบ้างบริษัท Thermage เนี่ยเขาจะขายหัวที่ยิงได้300 600กับ900ช็อตซึ่งบริษัทเขาจะล็อกเอาไว้นะครับว่าต้องใช้ให้หมดภายใน2ชั่วโมงมีการจับเวลาหัวเอาไว้เลยนะครับเขาทำเพื่อไม่ให้เกิดการแบ่งขาย100-200ช็อตกันนะครับเพราะบริษัทเขากลัวว่าถ้าเกิดทำน้อยขนาดนั้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลแต่ก็จะมีบางคลินิกที่เขาฉลาดเกมโกงสุดๆอาจจะรวบรวมลูกค้าหลายๆคนมาแชร์หัวเดียวกันรีบๆทำให้เสร็จภายใน2ชั่วโมงนะครับอารมณ์แบบโรงงานนรกนะครับรีบปั๊มทุกคนให้เสร็จภายใน2ชั่วโมงทำให้ความปราณีตเนี่ยมันยิ่งลดน้อยลงผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับมาดูเครื่องต่อไปกันเลยนะครับชื่อว่า Potenza ตัวนี้เขามักจะเปรียบเทียบกับ Thermage เพราะว่าใช้คลื่นวิทยุเหมือนกันแต่ในขณะที่ Thermage เนี่ยจะลงเป็นคลื่นสึนามิยักษ์ทั่วบริเวณชั้นผิวหนังและไขมันตัว Potenza เนี่ยเขาจะลงแบบเฉพาะจุดกว่านะครับแล้วก็ปรับระดับความลึกได้เช่นถ้าต้องการ target ชั้นไขมันโดยตรงก็สามารถปรับให้พลังงานลงระดับนั้นอย่างเดียวส่วนคนที่ไม่ต้องการโดนไขมันก็อาจจะปรับตื้นได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถปรับโหมดตื้นมากๆเพื่อรักษารูขุมขนแล้วก็หลุมสิวได้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับใครแน่นอนว่าก็จะเหมาะกับเคสที่มีหลายๆปัญหาพร้อมๆกันอย่างเช่นผิวหนังหย่อนคล้อยมีไขมันเยอะร่วมกับปัญหารูขุมขนแล้วก็หลุมสิวพร้อมๆกันแต่ถ้าเกิดใครแค่มีปัญหาผิวหนังชั้นบนหย่อนคล้อยอย่างเดียวเนี่ยการไปกับ Thermage อาจจะเห็นผลชัดกว่ากลโกงที่พบบ่อยและความลับวงการของเครื่อง Potenza มีอะไรบ้างจริงๆอาจจะไม่ใช่กลโกงโดยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นข้อควรรู้ละกัน Potenza เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องด่านบอสของวงการเลเซอร์เพราะว่ามันตั้งค่าได้เยอะมากทุกคนมีหลายหัวหลายพลังงานหลายความลึกต้องใช้คนที่มากประสบการณ์แล้วก็มากความสามารถยิงคล้ายๆกับนักบินสมัยก่อนที่ต้องดีลกับปุ่มคอนโทรลมากมายเป็น100 ล้านอันนะครับตัวสุดท้ายนะครับมาดูกลุ่ม Biostimulator อย่างเช่น Sculptra กันบ้าง Sculptra เนี่ยจะไม่ใช่เครื่องนะครับแต่ว่าจะเป็นงานฉีดเป็นการฉีดส่วนผสมที่เราเรียกว่า Poly-L-lactic acid หรือว่า PLLA นะครับฉีดเข้าไปในชั้นผิวหนังเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแบบมหาศาลเพิ่มความหนาของผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเฟิร์มแล้วก็สมูทขึ้นนะครับคีย์เวิร์ดของตัวนี้เลยคือความหนาของผิวนะครับจริงๆเป็นตัวที่ใช้ในการแพทย์มาประมาณ20 ปีแล้วแหละแต่ว่าเขาเพิ่งผ่านอย.ไทยเมื่อปีที่แล้วเพื่อนๆก็เลยอาจจะได้ยินพวก Sculptra Radius ต่างๆเนี่ยเป็นการพูดถึงบ่อยมากๆในช่วงนี้ตัวนี้เนี่ยเขาจะต่างจากเครื่องต่างๆที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้ตรงที่ว่าเขาจะเน้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ในผิวชั้นบนแบบเยอะมากๆช่วยผิวอิ่มฟูยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มเรื่อง volume ของผิวได้เพราะฉะนั้นใครที่มีขมับหรือว่าร่องแก้มตอบๆคนมีอายุที่ดูซุบๆที่คอลลาเจนน้อยมากๆเลยนะครับจริงๆจะเหมาะกับตัวนี้มากเลยเขาจะเพิ่ม volume ให้กับผิวที่ดูธรรมชาติกว่าการฉีด
ฟิลเลอร์นะครับเพราะมันเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนธรรมชาติให้มันสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่การฉีดของแปลกปลอมเข้าไปเหมือนฟิลเลอร์นะครับข้อเสียก็คือเขาจะไม่ได้เด่นพวกงานลิฟติ้งงานกระชับกรอบหน้าเหมือนกับเครื่องต่างๆที่ได้อธิบายไปซึ่งมันก็จะมีการ compare พวกกลุ่มงานฉีดเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Radius Sculptra Rejuvan Revive ต่างๆถ้าใครอยากให้อิงทำวิดีโอเปรียบเทียบพวกงานฉีดพวกนี้อีกทีนึงเนี่ยก็บอกให้อิงดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับจริงๆก็แอบรีเสิร์ชมาครบแล้วแหละกลโกงที่พบบ่อยและความลับวงการของงานฉีด Sculptra มีอะไรบ้างด้วยความที่ Sculptra เนี่ยเขามีในตลาดมายาวนานแล้วหมอในวงการหลายคนเห็นตรงกันนะครับว่าเจอของปลอมเยอะกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นเวลาไปทำเนี่ยอิงแนะนำว่า 1. ให้หมอแกะกล่องใหม่ให้ดู 2. ผสมให้ดูจริงๆด้วยเพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีการเอายาปลอมมาใส่กล่องจริงผสมยาจริงกับยาปลอมนะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยว่ายาของจริงเนี่ยควรจะหน้าตาแบบนี้และใช้แบบนี้นะครับเอาละครับและนี่ก็คือตารางสรุปคร่าวๆที่อิงทำขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบระหว่างอาวุธยกกระชับหน้ายอดฮิตแต่ละตัวให้เวลาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยแคปเก็บไปใช้เป็น reference ได้เลยนะครับอิงก็ได้รวมค่าใช้จ่ายคร่าวๆราคาตลาดนะครับแล้วก็ระดับความเจ็บเอาไว้ให้ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกไปเลยเนี่ยแต่ละหัตถการมันก็คอยเก็บผิวแต่ละชั้นเราถึงต้องเลือกตามปัญหาของเราจริงๆไม่ใช่แค่การเลือกตามรีวิวอย่างเดียวนะครับแต่ควรหาแพทย์ที่เข้าใจโครงหน้าแล้วก็สาเหตุของปัญหาที่เราสามารถไว้ใจได้จริงๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยเองจะขอไปหาคุณหมอปอร์เช่ที่ DSK คนดีคนเดิมของเรานะครับจะ challenge ให้เขาเนี่ยสาธิตวิธีการวินิจฉัยแบบถูกต้องให้ดูแล้วมาดูกันนะครับว่าเขาจะให้อิงเนี่ยทำหัตถการอะไรบ้างตามปัญหาที่อิงมีหรือว่าอาจจะไม่ได้ทำเลยก็ได้นะครับหน้าเราอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้ไปดูกันนะครับเอาละครับมาถึงคลินิกก็เข้าพบคุณหมอปอร์เช่ก่อนเลยที่ DSK เนี่ยเขาจะประเมินเป็นเคสต่อเคสนะครับใช้เทคนิคต่างกันตามปัญหาผิวแล้วก็โครงหน้าของแต่ละบุคคลพูดง่ายๆว่าออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคลหรือว่า customization นะครับทำให้มั่นใจได้ว่าคนไข้เนี่ยจะได้รับการรักษาที่ตรงจุดสิ่งที่เราคัดทีมแพทย์เราแต่ละคนมาเนี่ยคือเราพยายามที่จะเลือกคนที่เก่งและเป็นคนดีเวลาเราแนะนำคนไข้เนี่ยนะครับ1เนี่ยคือเราทำให้เขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาและเข้าใจลอจิกของมันคุณทำ A เพราะแล้วสิ่งที่คุณจะได้คือเมื่อเราแนะนำจนหมดเนี่ยโอเค base option เนี่ยมันอาจจะต้องโอเคคุณต้องแก้ A ด้วยแก้ B ด้วยแก้ C ด้วยเรียง priority เขาด้วยและบอกเขาว่าการรักษาอะไรที่จะมี impact น้อยหรือมากและสุดท้ายเนี่ยเราตัดสินใจร่วมกันว่าอะไรน่าจะเป็นสิ่งที่ตัวคนไข้คาดหวังนะครับเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดได้ต้องมีหมอที่เก่งและจริงใจซึ่งที่ DSK เนี่ยเขาก็มีเครื่องมืออยู่เยอะมากๆหมอที่นี่มีออปชั่นเลือกเครื่องที่เหมาะที่สุดกับคนไข้ได้จริงๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็แปะยาชากันต่อนะครับครั้งนี้เนี่ยอิงขอแปะ1ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับพอทำแล้วจะได้ไม่เจ็บมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับอย่างแรกที่ควรสังเกตเลยก็คือเครื่องแท้เนี่ยควรจะมีสติ๊กเกอร์ QR code ของ MERS บริษัทเจ้าของเครื่องนะครับสามารถสแกนเพื่อยืนยันได้เลยบนหน้าจอเนี่ยเขาจะมีแสดงผลเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะครับว่าแต่ละโซนของหน้าเนี่ยควรจะยิงกี่ไลน์แล้วก็มีขึ้นตัวเลขคอยเตือนคุณหมอว่ายิงไปแล้วกี่ไลน์ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ไกด์ไลน์คร่าวๆเทคนิคที่ทำก็สำคัญมากๆ Altera เครื่องเดียวกันเครื่องแท้เหมือนกันแต่ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่เหมือนกันได้นะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคของแพทย์เลยที่ DSK เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง quality ของแพทย์ทุกคนเนี่ยจะได้รับการเทรนนิ่งจาก Altera โดยตรงและ DSK เองก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากๆวันนี้เนี่ยเราใช้เครื่องส่องกล้องลงไปเช่นเคยนะครับและแน่นอนก็พบว่าผิวของอิงเนี่ยบางกว่าคนทั่วไปจริงๆวันนี้หมอปอร์เช่ก็เลยใช้หัว2ระยะเลยนะครับใช้สลับกันตามบริเวณเลยนะครับจะสังเกตว่าทุกครั้งที่ยิงเนี่ยจะลงไปชั้นสมาร์ตลอดซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ต้องใช้ความพิถีพิถันของหมอมากๆต้องคอยชะโงกดูจอทุกครั้งที่ยิงเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่หมอทุกคนเขาทำสิ่งนี้จริงๆอัลเทอร่าเป็นเคสที่ใช้พลังงานสูงแล้วก็ใช้สมาธิสูงแล้วอย่างนี้หมอ1คนทำได้มากสุดวันละกี่เคสครับคือจริงๆถ้าจะอัดไปโรงงานมันก็สามารถทำได้แต่คุณภาพเนี่ยแม้เราจะตั้งใจมันก็ดรอปครับมันเหมือนกับคนเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันที่เนี่ยเรามีนโยบายว่า1วันเราจะรับอัลเทอร่าแค่2เคสเพราะว่าเราอยากคงคุณภาพให้มันเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดเราเลยกระจายแพทย์ในการทำอัลเทอร่าเนี่ยให้ทำให้ได้แบบที่ผมทำวันนี้ในแพทย์ทุกๆคนนะครับก็เท่ากับว่าเข้าได้ทั้งหลายสาขาแล้วก็มีแพทย์หลายคนนะครับสำหรับเครื่อง Altera เนี่ยอิงถือว่าเป็นเครื่องที่ยิงแล้วเจ็บน้อยมากๆโดยเฉพาะเครื่องใหม่ๆที่มีการอัปเกรดหัวนะครับทำให้เล็กลงยิงได้ตรงจุดมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนการยิง Altera เนี่ยจะต้องยิงตามไกด์ไลน์ของบริษัทซึ่งบอกว่าต้องยิงพลังงาน4ซึ่งสูงมากๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีวิจัยออกมาใหม่นะครับที่ชี้ว่ายิงพลังงาน2ก็สามารถเห็นผลได้พอๆกันเลย Altera เขาก็เลยออกไกด์ไลน์ใหม่มานะครับให้หมอเนี่ยยิงได้ในพ
พลังงานที่ต่ำลงสำหรับอิงเป็นครั้งที่3แล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ยิงไปทั้งหมด600กว่าลายหลังทำก็สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกประมาณ 30% นะครับเกิดจากการที่คอลลาเจนมันหดตัวเพราะความร้อนหลังจากนั้นเนี่ยผลลัพธ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตามคอลลาเจนใหม่ที่สร้างขึ้นผิวยกกระชับขึ้นในอีก 1-2 เดือนเดี๋ยวอิงจะมาสรุปผลลัพธ์ให้ฟังกันนะครับละครับและนี่คือหน้าหลังจากที่ผ่านไปประมาณ1เดือนแล้วนะครับอาทิตย์แรกของอิงเนี่ยก็จะมีความช้ำๆเขียวๆบวมๆตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ปกติอิงเป็นคนที่ช้ำง่ายมากอยู่แล้วนะครับคือจำได้ว่าถอนฟันคุดตอนนั้นนะช้ำลงมาถึงไหล่เลยแล้วก็ช้ำเป็นเดือนเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า manage ได้เลยนะครับแล้วก็โปะ concealer foundation อะไรนิดหน่อยก็สามารถกลบได้แล้วนะครับซึ่งตัว Altera เนี่ยเขาก็จะเริ่มเห็นผลหลังจาก1เดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็จะเห็นไปเรื่อยๆหลังจาก2 3แล้วก็4เดือนเลยถามว่าทำไมต้องรอนานขนาดนั้นก็เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเข้าไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเรานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลากระตุ้นแล้วก็ใช้เวลาผลิตนิดนึงส่วนตัวก็รู้สึกว่าหน้าก็เริ่มมีความชัดขึ้นนะครับจากประสบการณ์เนี่ยทำกับ DSK มา3ครั้งแล้วนะครับตัว Altera เป็นหนึ่งในหัตถการที่อิงชอบที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับที่เรามีณตอนนี้ที่สามารถช่วยยกกระชับหน้าที่ชั้นสมาร์ทได้โดยที่ไม่ต้องทำการผ่าตัดลงไปเป็นตัวที่ผลข้างเคียงต่ำนะครับแล้วก็มีประวัติการใช้ยาวนานมีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เพียบแล้วตอนทำก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นด้วยแต่อิงก็เข้าใจเลยนะครับว่าอันนี้มันเป็นหนึ่งในหัตถการที่แพงที่สุดแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องทำเลยนะครับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการทำหัตถการพวกนี้เนี่ยก็คือการปรับ mindset ของเราความมั่นใจเนี่ยอิงว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรที่มาจากข้างในด้วยไม่ได้แค่มาจากด้านนอกอย่างเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Altera หรือว่าประสบการณ์ของอิงเนี่ยก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับและถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนๆคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย